คนเป็นยังไงบ้างโอเคไหมอากาศก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมหายใจก็ยาก I've been having a lot of hard time walking around. It's so hot. Some of you guys, maybe you're getting a rash. I'm getting a rash because of all the particles in the air. But I feel you. If you're coughing today, I feel the same. Anyways, I want to tell you guys a little story. And this happened recently at Christmas. ผมเองอยากจะเล่าเรื่องให้ฟังนิดนึงนะคะเกิดขึ้นไม่นานนี้เมื่อประมาณช่วงคริสต์มาส This past Christmas, I got to visit a neighbor's house. ก็ในช่วงคริสต์มาสที่ผ่านมาผมมีโอกาสไปเยี่ยมเพื่อนบ้านของผม And it's one of those parties where you feel really, really small. ก็เป็นงานเลี้ยงที่คุณรู้สึกตัวผมเองรู้สึกว่าเป็นคนที่ตัวเล็กมากๆ Because everyone that you meet was someone really special in Thailand. ก็เพราะว่าทุกคนที่คุณได้พบในงานเลี้ยงนั้นก็เป็นคนที่พิเศษมากในเมืองไทย And one person worked for the archives for Channel 7. One person worked for ช่อง7. แล้วก็มีคนหนึ่งก็คือทำงานที่สถานีโทรทัศน์ช่องขออนุญาตเลื่อนนะคะ Another person owns several restaurants in Bangkok. ก็มีคนหนึ่งก็เป็นเจ้าของร้านอาหารในกรุงเทพ And how many of you guys watch The Four Rains? มีใครเคยดูหนังเรื่องสี่แผ่นดินไหมคะ I actually met the actress. ก็ผมเองได้มีโอกาสได้เจอกับนักแสดงในเรื่องสี่แผ่นดินนี้ But one conversation that really stuck out to me ก็หนึ่งคำสนทนาหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกมีปัญหามากก็คือ was a lady who sat next to me. ก็คือเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งติดกับผม When I asked her what she did, ก็ในเมื่อผมถามเขาว่าคุณทำอะไรครับ she was very quick to tell me exactly what she did. เขาก็รีบตอบคำถามผมทันที Right? She's the third highest chair of the National Housing Agency here in Thailand. ก็เขาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นของการแข่งขันแห่งชาติ She told me about all the things that she's done, and then she's done in travel around the world. ก็เขาเองก็บอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาได้ทำแล้วก็การเดินทางของเขาไปทั่วโลกรอบโลกของเขา And she asked me, "So, you're from the Philippines?" แล้วเขาก็หันมาถามผมว่าคุณมาจากประเทศฟิลิปปินส์หรือเปล่า And I'm like, "Wait, what do you mean the Philippines?" แล้วผมรู้สึกว่าหมายความว่ายังไงบอกว่าผมเป็นคนฟิลิปปินส์ And as you know, whenever we come to a new event, it's very, very nervous, right? ก็คุณจะรู้ว่าหลายครั้งที่เราไปสถานที่ใหม่ๆเราเองจะรู้สึกประหม่านิด You're always nervous talking to strangers. ๆเราเองก็จะรู้สึกประหม่ารู้สึกอายที่จะคุยกับคนแปลกหน้า And it's on a whole different nervous level when you engage in an identity of who you're not. ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่เราต้องไปเกี่ยวพันกับอัตลักษณ์ที่เราเองนั้นไม่ได้เป็นแบบนั้นอย่างที่เขาเข้าใจผิด Because my neighbor told everybody at the party that I came from the Philippines. เราบอกว่าเพื่อนบ้านของผมก็บอกทุกคนที่มาในงานนี้บอกว่าผมเป็นคนฟิลิปปินส์ And she told me that I was a Christian minister from the Republic of the Philippines. แล้วเขาก็บอกว่าผมเป็นมิชชันนารีที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์ And of course, I was so granjai, right? I didn't want to tell my esteemed host that she was wrong. ด้วยความเกรงใจของผมเองก็ไม่กล้าที่จะบอกเจ้าภาพที่เป็นผู้ที่แบบเป็นที่นับถือไม่อยากให้เขาเสียหน้า And so I had a temporary identity crisis. แล้วก็ผมก็อยู่ในสถานการณ์แบบอัตลักษณ์ทางบุคคลที่แบบว่าเขาเรียกว่าคือไม่เข้าใครไม่ออก Right? So everybody at the party came to know me as the Christian minister who can sing. หลายคนที่มาในงานนี้ก็รู้จักผมในฐานะคนที่แบบมาจากฟิลิปปินส์แล้วก็สามารถที่จะร้องเพลงได้เก่งมาก Because everybody from the Philippines can sing. คนที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมาก Now this is not true, I can't sing. นั่นเป็นไม่จริงเลยเพราะว่าผมเองนั้นร้องเพลงไม่เก่ง And this is not my identity. และนี่ก็ไม่ใช่เป็นอัตลักษณ์ของผมด้วย As we begin this new series on idols and identity, this is something all of us know about. ก็การเทศนานี้ก็คือเกี่ยวกับรูปเคารพแล้วก็อัตลักษณ์หรือว่าเราเป็นใครตัวตนของเราตัวตนของเรา And we struggle to define what it is. แล้วเราเองนั้นก็ต่างก็มีปัญหาว่าที่จะค้นหาว่าตัวตนของเรานั้นเป็นใครเป็นยังไง We know that we are a person judged by our education. เรารู้ว่าเราแต่ละคนนั้นถูกตัดสินโดยการศึกษาของเรา Right? We are a person judged by the brands that we wear. เราเป็นผู้ที่ถูกตัดสินโดยยี่ห้อเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ And we are the person judged by the wealth that we have. แล้วก็เราเป็นคนที่ถูกตัดสินโดยจากฐานะเขาเรียกว่าสถานะทางการเงินของเรา
And especially we're a people usually judged by the relationships. และขณะเดียวกันเราก็เป็นบุคคลที่ถูกตัดสินโดยความสัมพันธ์ You know, in today's message, we're exploring the idolatry that comes with vocation. วันนี้เราจะค้นสำรวจด้วยกันที่รูปเคารพนั้นมาจากอาชีพหรือว่าการงาน Right, one of the first things that you tell somebody at a party is, or you ask someone is, what do you do? แล้วสิ่งแรกที่เราบอกคนอื่นเกี่ยวกับตัวเราหรือว่าสิ่งแรกที่เราถามคนอื่นเกี่ยวกับตัวเขาก็คือว่าคุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ It defines who you are. เพื่อที่จะเขาเรียกระบุว่าเราเป็นคุณเป็นใคร And it shows us how important we are to society. แล้วก็เพื่อที่จะบอกว่าเราเป็นคนสำคัญยังไงในสังคม And for some of us, it gives us a sense of pride and worth. และขณะเดียวกันบางคนก็อาจจะรู้สึกภาคภูมิใจแต่ขณะเดียวกันอีกคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีคุณค่า And that's something that all of us want. แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทุกคนต่างก็ต้องการ Well, today's message is about a man who does not idolize his job, but a man who uses his job for idolatry. วันนี้ก็เกี่ยวกับผู้ชายที่เขาใช้งานของเขาเพื่อที่actually I forgot everything. Yeah, so this message today is not a man who idolizes his job. Like he wants his job so bad, but idolize. His job is the best thing that he can get. Okay. บูชาโอเคไม่ใช่ผู้ชายที่เขาเหมือนบูชาการงานของเขา But it's about a story of a man who uses his job to make his idol. แต่ว่าเขาเป็นคนที่ใช้งานของเขาที่ให้กลายมาเป็นรูปเคารพในชีวิตของเขา So if you guys have your Bibles, please turn with me to Luke chapter 16, verses 1 to 9. เราขอเปิดพระคัมภีร์ไปที่พระธรรมลูกาบทที่16ข้อ1ถึงข้อ9 Yeah, we'll read in time, follow along in English. พระเยซูตรัสกับเหล่าสาวกว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งซึ่งผู้ดูแลของเขาถูกกล่าวหาว่าผลาญทรัพย์สินของเขาจึงเรียกคนนั้นมาถามว่าจะว่าอย่างไรในสิ่งที่เราได้ยินมาเกี่ยวกับเจ้าจงส่งบัญชีที่เจ้าดูแลมาเพราะเจ้าจะเป็นผู้ดูแลไม่ได้อีกต่อไปผู้ดูแลนั้นคิดในใจว่าจะทำอย่างไรดีนายจะปลดเราออกจากงานจะไปขุดดินก็ไม่มีแรงจะไปขอทานก็อายเขาเรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดีเพราะว่าเมื่อเราตกงานแล้วเราจะได้มีคนรับเราเข้าบ้านของเขาเขาจึงเรียกลูกหนี้ของนายมาทีละคนและถามคนแรกว่าท่านติดหนี้นายของข้าพเจ้าอยู่เท่าไหร่เขาตอบว่าน้ำมันมะกอก100 ถังภาษาอังกฤษว่า100 บาทอสคาดว่าประมาณ 3,000 ลิตรผู้ดูแลนั้นบอกเขาว่าจงนำเอกสารมารีบนั่งลงแก้ให้เป็น50จากนั้นเขาถามคนที่2ว่าแล้วท่านติดหนี้นายของข้าพเจ้าอยู่เท่าไหร่คนนั้นตอบว่าข้าวสาลี100 กระสอบผู้ดูแลนั้นบอกเขาว่าจงนำเอกสารมาและแก้ให้เป็น80นายชื่นชมผู้ดูแลไม่ซื่อคนนี้เพราะเขาทำไปอย่างชาญฉลาดเพราะคนของโลกนี้ฉลาดกว่าคนของความสว่างในการทำธุรกิจการงานกับคนประเภทเดียวกับเขาเราบอกท่านว่าจงใช้ทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกหาเพื่อเมื่อหมดเงินท่านจะได้รับการต้อนรับเข้าสู่ที่พำนักอันถาวรคนที่ไว้ใจได้ในสิ่งเล็กน้อยก็ไว้ใจได้ในสิ่งใหญ่ด้วยและคนที่ไม่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยก็ไม่สัตย์ซื่อในสิ่งใหญ่ด้วยดังนั้นถ้าไว้ใจท่านในการจัดการกับทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกไม่ได้ใครจะไว้ใจมอบทรัพย์สมบัติอันแท้จริงให้ท่านดูแลเล่าและถ้าไว้ใจให้ท่านดูแลทรัพย์สมบัติของคนอื่นไม่ได้ใครจะมอบทรัพย์สมบัติให้เป็นของท่านเล่าให้เราที่หาด้วยกัน Father, we thank you for today. ให้พระบิดาเจ้าเราขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ We pray, Lord, that this word would challenge us, Lord. พระบิดาเจ้าเราที่ทางที่พระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้ที่จะท้าทายจิตใจของเรา That it would instruct us and show us of how to be more like you. แล้วก็ที่พระเจ้าจะทรงนำเราเพื่อที่จะช่วยให้เรานั้นเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น Open our hearts to hear and to know your word. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้จิตใจของเรานั้นที่จะได้ยินพระองค์แล้วก็ที่จะได้รู้จักพระคำของพระองค์มากยิ่งขึ้น We pray all these things in Jesus' name. เราได้ทำทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซู So, as you guys read, in the first 3 verses, we find a very intriguing story. แล้วที่เราดูด้วยกันเพียงแค่3ข้อแรกเราก็เห็นเรื่องราวที่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมาก It's a story that many of us can relate to and learn from. แ
แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราหลายคนนั้นสามารถที่จะเชื่อมโยงถึงแล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้จากเรื่องราวนี้ได้ด้วย This story is about a man about to lose his job. ก็เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เขากำลังจะสูญเสียหน้าที่การงานของเขา Now this man is losing his job for a very good reason. แล้วเขาเองก็ไม่ได้เสียงานจากเหตุผลที่ดีนะ Because he's lost his trust in his boss. เพราะว่าเขาเองนั้นสูญเสียความไว้วางใจจากเจ้านายของเขา But he's struggling with something that all of us can relate to. แล้วเขาเองก็มีปัญหากับบางสิ่งบางอย่างที่เราหลายคนที่นี่ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงได้ด้วย Right? Because for all of us, we will someday lose our jobs. เพราะว่าเราหลายคนที่นี่วันหนึ่งเราเองก็อาจจะเป็นผู้ที่ตกงานด้วยเช่นกัน Right? Whether in health, ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ or because something happened to your life. แต่ว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ But many of us here will go through that struggle. แล้วเราหลายคนที่นี่แน่นอนว่าเราจะผ่านช่วงเวลานี้ And number two, we will all wonder what we will do with our life. แล้วประการที่สองก็คือเราเองต่างก็มีความสงสัยว่าเราจะทำอะไรกับชีวิตของเราดี And in the case of this story, this man is freaking out. แล้วก็ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ชายคนนี้เขาเองก็รู้สึกกลัวอย่างมากมาย Right? Because he's about to be unemployed. เพราะว่าเขาก็กำลังจะถูกไล่ออก But how do we know that he's freaking out? เรารู้ได้ยังไงว่าผู้ชายคนนี้เขารู้สึกกลัวอย่างมาก Because we see his mind. ๆเพราะว่าเราเห็นถึงความคิดของเขา We see his thoughts. เรา Right? เห็นความคิดที่เขาคิดอยู่ So look at verse 3. ให้เราดูข้อที่3ด้วยกัน He says, "What shall I do?" เขาบอกว่าจะทำยังไงดี And he says, "I am not strong enough to dig, เขาบอกว่าเขาไม่แข็งแรงพอที่จะไปขุดดิน and I'm too ashamed to beg." แล้วก็รู้สึกอายมากเลยที่จะไปเป็นขอทาน Right? So many of us struggle with this in our lives. เราแต่ละคนเราหลายคนที่นี่เราก็มีปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน Right? If you're a college student, you're probably still wondering if your studies will pay off. แล้วก็ถ้าเราเป็นนักศึกษาเราเองก็รู้สึกว่าวันหนึ่งการเรียนการศึกษาของเรานั้นจะตอบแทนเราในอนาคต You know, if you're already working, you're wondering if this job is okay to continue. แล้วถ้าเราเกิดว่าเรากำลังทำงานอยู่เราก็คิดว่างานของเรานี่จะสามารถไปต่อได้ไหม Because it's so stressful. เพราะว่ามันรู้สึกเครียดมากเลย But regardless of what we think about our job, let's look at the wisdom of what he's saying. ไม่ว่าเราจะคิดเกี่ยวกับการงานของเรายังไงให้เราดูด้วยกันว่าเบื้องหลังของความคิดของคนนี้เขามีสติปัญญาที่ซ่อนอยู่ He says, "I am not strong enough to dig." เขาบอกว่าเขาไม่แข็งแรงพอที่จะไปขุดดิน So the question we should ask is, what are you able to do? และคำถามที่เราจะต้องถามก็คือเราสามารถทำอะไรได้บ้าง I mean, some of us go through life without wanting to ask this question. Or some of us feel embarrassed to ask this question. เราบางคนอาจจะรู้สึกอายที่จะถามคำถามนี้กับตัวเอง You know, in America, I've been taught that I can be anything I want to be. ที่อเมริกาผมเองถูกสอนมาว่าผมสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่ผมอยากเป็น And in Thailand, I think many of us struggle with the expectation we will be what our parents want to แต่ be. ว่าในเมืองไทยเองเรากลับมีปัญหากับความคาดหวังของครอบครัวของเราว่าเราจะต้องเป็นอย่างที่เขาต้องการ But both of us, we struggle with what society wants us to be. แต่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าทุกคนที่นี่ต่างก็มีปัญหากับความคาดหวังของสังคมที่อยากจะให้เราเป็น But to say that I am not strong enough to dig requires a little bit of humility. แต่ว่าการที่จะบอกว่าผมไม่แข็งแรงพอที่จะไปขุดดินนั้นก็จะต้องมีความถ่อมใจอยู่ในนี้ด้วย The man in the story is not commended for his humility. Well, he's not praised for his humility. แต่ว่าในผู้ชายคนนี้เองเขาไม่ได้ถูกยกย่องเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีใจถ่อม But he does something worthy to notice. แต่ว่าเขาเป็นทำบางสิ่งบางอย่างที่สมควรที่จะทำให้แบบสนใจ And he's recognizing his limitations. เพราะว่าเขานั้นตระหนักถึงความจำกัดของเขา And this manager teaches us to ask the question, what are you able to do? แล้วก็ผู้ชายคนนี้ได้สอนเราว่าตัวเราสามารถทำอะไรได้บ้าง Can you help me set that video? I don't know if you guys like watching TV. How many of you guys like watching TV? มีใครบ้างที่ชอบดูทีวี I sometimes like to watch Thailand Got Talent แล้วบางครั้งผมก็ชอบดูรายการ Thailand Got Talent because it's always fascinating to see what type of gifts every nation has. เพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากที่ได้เห็นความสามารถของแต่ละคน Anyways. เขามายังไงอ่ะมันไม่ใช่กิ่งอะไรอ่ะไม่ใช่งูใช่ไหม ไม้ กิ่งไม้อะครับ Oh, allow me a familiar faces, one hour present.
one our faces คือทำอะไรอ่ะ Bright early for the daily races Going nowhere Going nowhere No expression No expression ดูจะไปได้กี่น้ำ Hide my head and wanna down my soul แล้วถือไม้มาทำไมอ่ะ No tomorrow ไม่ไหวหนูทนไม่ไหว The things I wish I'm dying at the better แล้วตั้งใจ I ด้วย find hard to tell you I find hard to take When people run in circles It's so very very mad world Went to school and I got very nervous No one knew me No one knew me Hello teacher tell me what my lesson Look like to me Look like to me It's funnier if it's louder. ก็มันจะสนุกมากกว่านี้นะคะถ้าเกิดว่าเสียงมันดังแบบนี้ค่ะ Right, but who goes out and holds a stick and thinks that's a good idea? To sing to millions of people. ก็มีความคิดที่ดีนะที่จะไปถือไม้แล้วก็ร้องให้กับคนเป็นล้านฝ่าย But you know what? That man is blessed. แต่ว่ารู้ไหมคะผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนที่ได้รับพร You know why? เพราะอะไรรู้ไหมคะ Because he has people telling him that that's not a good idea. เพราะว่ามันมีคนบอกว่านั่นเป็นความคิดที่ไม่ดีเอามากๆเลย And some of us, we don't even have those people in our lives. เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่มีใครเลยที่จะบอกเราในชีวิตเราว่าเราไม่ควรทำแบบนั้น And that's one of the blessings is for us to recognize our limitations. นั่นเป็นเพราะความของพระเจ้าอย่างมากที่เรานั้นจะสามารถตระหนักถึงความจำกัดของเรา Right? But some of us here are actually blessed to realize this truth early. แต่ว่าบางคนในที่นี่ก็เองเป็นผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าอย่างมากๆเพราะว่าเขารู้ตัวตั้งรู้ตัวเร็วรู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆ And we know that there is a job that we want to do. เรารู้ว่างานที่เราต้องการที่อยากจะทำคือ But อะไร we know that deep down inside, maybe we should not do it. หรือบางครั้งเราจะรู้ว่างานที่เราทำอยู่เรารู้ว่าลึกๆข้างในแล้วว่า what is the last word Oh, that we know we should not do the โอ job. เคเรารู้ว่าเราไม่สมควรที่ทำงานนี้ Right? And some of us chase after this dream, แต่บางคนก็ไล่ตามความฝัน right? And grow bitter because it doesn't work out. แล้วก็รู้สึกว่าทำให้ความขมขื่นนั้นเติบโตขึ้นเพราะว่ารู้ว่างานนั้นที่เราทำอยู่นั้นไม่ประสบความสำเร็จ Because we believe that it will bring us happiness. เพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสุขให้กับเรา Because if our parents are happy, we're happy. เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าครอบครัวของเรามีความสุขนะตัวเราก็จะมีความสุข Or we could finally make society respect us. หรือว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะรู้ว่าจะทำให้สังคมนั้นยอมรับเราเคารพเรา The second thing that we learn and we see him say is, I'm too ashamed to beg. และประการที่สองที่เราเห็นชายคนนี้พูดก็เขาบอกว่าเขาเองนั้นก็อายเกินไปที่จะไปขอทาน And the question we should ask is, what are you willing not to do? และคำถามที่เราต้องถามตัวเองก็คืออะไรคือสิ่งที่เราไม่อยากจะทำ And in this point, we learn that there are things that this man is not willing to do. และณจุดนี้เราก็เรียนรู้ว่ามีสิ่งที่ชายคนนี้นั้นไม่ปรารถนาที่จะทำ And this is good. It's และเป็น good. สิ่งที่ดี It's good to know your boundaries. ที่จะรู้ขอบเขตของตัวเอง And as Christians, there are things that we must fight for. ในฐานะคริสเตียนเราเองก็มีสิ่งที่เราเองนั้นควรที่จะต่อสู้เพื่อ Right? Such as time for Sundays and care group. หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่วันอาทิตย์หรือว่าช่วงเวลาที่เราจะไปใช้เวลาในแคมป์ If you know that your job is taking up time for you being able to come here, ถ้าเรารู้ว่างานของเรานั้นทำให้เราเสียไม่มีโอกาสที่จะมาร่วมสิ่งเหล่านี้ what should we do? เราควรจะทำไง Right? Is there time off that you must take? เราควรจะมีเวลาพักจากสิ่งเหล่านี้ Or a new job? หรือว่าเราที่จะมองหางานใหม่ Because if it's important to you, เพราะว่ามันสำคัญมากสำหรับคุณ you will make time. แล้วคุณจะต้องทำให้มีเวลา Because the health of your faith depends on it. เพราะว่ามันเป็นการที่ความเชื่อของคุณนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ Now, understand this is not for everybody. และเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สำหรับทุกๆคน I understand that there's some seasons in our life that is difficult to do this. ผมเข้าใจว่าในบางช่วงของชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งยากที่จะทำสิ่งเหล่านี้
right? But we have to ask that question. แต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องถามคำถามนี้กับตัวเราเอง And so for the Christian, we have to filter out these two thoughts. ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราเองนั้นก็ต้องกลั่นกรองความคิดเหล่านี้ We have to look at it to what the Bible says เราจะต้องดูว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้ว่าอย่างไร and see what God is teaching us. และหรือว่าพระเจ้าทรงสอนเราว่าอย่างไร What am I able to do because of the way that God has made me? แล้วว่าเราเองสามารถทำสิ่งนี้ได้ยังไงในฐานะที่พระเจ้าทรงสร้างทรงสร้างฉันมา And what are things I'm unwilling to do now that I follow God? แล้วก็สิ่งที่ฉันไม่ปรารถนาที่จะทำเพราะว่าตอนนี้ฉันกำลังดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า This is the difference, right? และสิ่งเหล่านี้มันแตกต่างออกไปใช่ไหมคะ And in this man's life, we see what happens when you don't follow God. แล้วก็สิ่งที่เราเห็นในชีวิตของผู้ชายคนนี้ก็คือเมื่อเขาไม่ติดตามพระเจ้า Now, if you read with me through verse 4 through 7 again, ถ้าเราอ่านด้วยกันอีกครั้งในข้อที่4ถึงข้อที่7 he says this. He says, I have decided what to do so that I am removed from management. People may receive me into their houses. So summoning his master's debtors one by one, he said to the first, how much do you owe my master? He said, 100 measures of oil. And he said to him, take your bill and sit down quickly and write 50. And then he said to another, how much do you owe? And he said, 100 measures. He said to him, take your bill and write 80. เรารู้แล้วว่าเราจะทำอะไรดีเพราะว่าเมื่อเราตกงานแล้วจะได้มีคนรับเราเข้าบ้านของเขาเขาจึงเรียกลูกหนี้ของนายมาทีละคนเขาถามคนแรกว่าถ้าติดหนี้นายของข้าพเจ้าอยู่เท่าไหร่เขาตอบว่าน้ำมันมะกอก100 ถังผู้ดูแลนั้นบอกเขาว่าจงนำเอกสารมาเรียกนั่งลงแก้ให้เป็น50จากนั้นเขาถามคนที่2ว่าแล้วถ้าติดหนี้นายของข้าพเจ้าอยู่เท่าไหร่คนนั้นตอบว่าข้าวสาลี100 กระสอบผู้ดูแลนั้นบอกเขาว่าจงนำเอกสารมาและแก้ให้เป็น80Now I understand that the sermon today is not about corruption. เราทุกคนเข้าใจว่าคำเทศนาวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการทุจริต But if I told you to close your eyes and this actually happened in Thailand, you would แต่ believe ถ้า me. ผมบอกว่าให้ทุกคนหลับตาคุณก็จะรู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย This story is so relevant to our time. Everyone understands. ถามว่าสิ่งนี้ก็จะเกี่ยวข้องเหมาะสมกับทุกคน Because we know someone in Bangkok who would do something like this. เพราะว่ารู้ว่าบางคนในกรุงเทพก็ทำสิ่งนี้ We know who would cheat on their taxes. เราจะรู้ว่าบางคนที่เขาโกงภาษี Right? Cheat to get a better deal. หรือบางคนที่โกงเพื่อที่จะให้ได้รับข้อตกลงที่ดี Cheat to get ahead in school. หรือว่าบางคนโกงเพื่อที่จะได้เข้าโรงเรียนที่ดี And those of you who work in the audit industry, you can't have an audit industry.If this doesn't exist. ก็คนที่ประกอบอาชีพเป็นออดิตก็จะไม่มีอาชีพนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้น But of course today's message is not about that. แต่ว่าพระวจนะของพระเจ้านี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ But about the compromise that takes place when God is not at the center of our lives. แต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับการที่เขาประนีประนอมบางสิ่งบางอย่างเมื่อพระเจ้าไม่ได้เป็นศูนย์กลางในชีวิตของเขา Especially of our jobs. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับงานของเรา Now you might sit in your chair today and say, wait a minute, คุณบางทีอาจจะบอกว่าเดียวกันนะ David, I don't struggle with these things. บอกว่าเดวิดผมไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ I never cheat my master's wages. ผมไม่เคยโกงเจ้านายผมเลย Right? In fact, I don't even look at my job as my identity. แล้วผมเองก็ไม่ได้มองว่างานของผมนั้นเป็นอัตลักษณ์ของผมเป็นตัวตนของผม I don't care about my job. ผมไม่ได้สนใจเลยว่างานของผมจะเป็นยังไง I could lose it, but who cares? แล้วผมสามารถตกงานก็ไม่เป็นไรใช่ไหม Because I'm rich, yeah. เพราะว่าผมเป็น But in this story, you actually see a man who actually struggles deeply. แต่ว่าเมื่อเราดูในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เขามีปัญหาอย่างลึกมาก And you see, you and I struggle with the same exact things. แล้วคุณก็จะรู้ว่าทั้งคุณและผมเองก็ต่างก็มีปัญหาเดียวกันนี้ Because when we don't have God at the center of our lives, เมื่อเราไม่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเรา our job becomes the God of our safety and security. การงานที่เราทำนั้นจะกลายมาเป็นพระเจ้าแห่งความมั่นคงและความปลอดภัยของเรา This man's life and identity is tied to his job. เมื่ออัตลักษณ์ของเราได้ผูกไว้กับหน้าที่การงานของเรา So what we see is exactly wrong with this guy's life. เราเห็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดในชีวิตของชายคนนี้หรือเปล่า We see number one, his unspoken fear. สิ่งแรกก็คือได้เห็นถึงความกลัวที่เขาไม่ได้กล่าวถึงไม่ได้พูดออกมา
Number two, he needs to control his life. ประการที่สองคือเขาต้องการที่จะควบคุมชีวิตของเขา And number three, his willingness to compromise truth to แล้ gain วก็ safety. ประการที่สามก็คือเขายอมที่จะอารมณ์อร่วยความจริงเพื่อที่เขาเองนั้นจะได้รับความมั่นคงในชีวิตของเขา He takes control of his situation and makes it about himself. แล้วก็เขาควบคุมสถานการณ์ในชีวิตของเขา Right? Do you see this thread working through this story? เราเห็นถึงการภาษาจะเรียกว่า You see this pattern working in his life. that is the other เราได้เห็นถึงรูปแบบของสิ่งที่เกิดขึ้น And he wants to control his life. เขาต้องการที่จะควบคุมชีวิตของเขา Right? And we see him using this job to gain favors. แล้วเราได้เห็นว่าเขาได้ใช้หน้าที่การงานของเขาเพื่อที่จะได้มาสร้างความนิยมชมชอบ Right? In English, there's an idiom that says, "You scratch my back, I will scratch your back." ในสำนวนภาษาอังกฤษภาษาไทยจะเรียกอะไรคะคุณเกาหลังเหรอคะให้คุณเกาหลังให้ผมแล้วผมจะเกาหลังคือถ้าคุณช่วยผมจะช่วยคุณ Exactly. ยื่นหูยื่นแนวนะคะ And in Thailand, we know all about that. แต่ว่าในเมืองไทยเรารู้ถึงเรื่องนี้ดี That's all networking is. นี่เป็นเกี่ยวกับเส้นสาย To have a business and to be successful in Thailand, it's all about who you know and what you do. แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับการทำธุรกิจในเมืองไทยก็จะเกี่ยวว่าคุณรู้จักใคร But is that bad? แต่นั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้าย It's not bad, but it is bad when it's all about you. มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เลวแต่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยถ้าเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับตัวคุณ And what makes this man's action so bad is that his selfishness is shown through his actions. แต่สิ่งนี้ที่ทำให้ผู้ชายคนนี้ดูแย่เพราะว่ามันได้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวของเขาที่แสดงออกมา But we do this too, don't we? แต่ว่าเราเองก็ทำสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นกัน Have you ever felt fear that you couldn't provide for yourself? เคยรู้สึกกลัวไหมว่าเราเองนั้นจะไม่สามารถที่จะมีหลายสิ่งเพื่อตัวเองได้ So you start seeking things to bring safety and security. แล้วเราเริ่มที่จะสะสมบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะนำมาซึ่งความมั่นคงหรือความปลอดภัยให้กับตัวเอง Right? Have you ever wanted a job just so society could make you and accept you? Or just you ever wanted a job to make you look good to society? เราเคยไหมที่แบบว่าอยากจะทำงานที่จะทำให้สังคมนั้นยอมรับเรา So you seek acceptance. เราแสวงหาการยอมรับจากคนเขา And in this man's example, we see both. แต่ว่าในชีวิตของผู้ชายคนนี้เราเห็นทั้งสองอย่าง Right? This man was looking for people to accept him. คือเขามองหาคนที่จะยอมรับเขา And he was willing to write off the debts that these people had. แล้วเขายินยอมที่จะลดหนี้ให้กับคนเหล่านี้ที่เป็นหนี้อยู่ And he compromised. แล้วเขาก็ปณีประนอมสิ่งเหล่านี้ And if we've ever thought about these things in our lives, we're just as guilty as he is. แล้วก็ถ้าเราคิดสิ่งเหล่านี้ในชีวิตของเราเราเองก็เป็นคนที่มีความผิดไม่ต่างจากผู้ชายคนนี้เช่นกัน Right? Because we care more about what our safety is about than following what God wants. แล้วก็หลายครั้งเองเราเองก็คิดถึงแต่ความมั่นคงของตัวเองแทนที่จะคิดถึงพระเจ้า So we can all agree, right, that this man's life is kind of a mess. เราจะเห็นว่าชีวิตของผู้ชายคนนี้ดูเหมือนเป็นสับสนวุ่นวายมาก And we see clearly that this man is going to lose his job. แล้วเรารู้ว่าผู้ชายคนนี้เขาก็กำลังจะสูญเสียการงานของเขา And instead of finding a more honest job, แต่แทนที่เขาจะแสวงหางานที่สัตย์ซื่อ he controls it. เขาก็พยายามที่จะควบคุมมัน But it's a little confusing, right? แล้วมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสับสนนิดหน่อยใช่ไหมคะ Because towards the end of this story, he's commended. He's praised. เพราะว่าในตอนท้ายของเรื่องนี้เขาต้องการเขายกย่องเขา Look to verse 8. ให้เราดูด้วยกันที่ข้อ8 It says, the master commended the dishonest manager for his shrewdness. For the sons of this world are more shrewd in dealing with their own generation than the sons of light. นายชมผู้ดูแลไม่ซื่อคนนี้เพราะเขาทำไปอย่างชาญฉลาดเพราะคนของโลกนี้ฉลาดกว่าคนของความสว่างในการทำธุรกิจการงานกับคนประเภทเดียวกับเขา And how on earth can we give praise to a man who has done so much evil? เราเองนั้นจะสามารถที่จะยกย่องคนที่ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ดีได้เหรอ Yet this is exactly what we see. นี่เป็นสิ่งที่เราได้เห็น The master is actually giving him praise. เจ้านายของเขานั้นได้ยกย่องเขา Because Jesus wants us to understand that as Christians we are to be thoughtful and wise. เพราะว่าพระเยซูต้องการให้เรารู้ว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนั้นเราจะต้องเป็นคนที่รอบคอบและเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม Especially when we deal with this generation. โด
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับยุคนี้ We are to be wise and thoughtful about what we've been given. We are to be wise and thoughtful about what we've been given. เราเองนั้นจะต้องเป็นคนที่รอบคอบแล้วก็ฉลาดหลักแหลมในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับเรา Because this man is being praised for things that oftentimes Christians lack. เพราะว่าชายคนนี้ได้รับการยกย่องในสิ่งที่หลายครั้งเองคนที่เป็นคริสเตียนนั้นได้ขาดสิ่งนี้ It shows us that we don't always think deep enough about our faith. เพราะว่าหลายครั้งเองเราก็ไม่ได้คิดถึงความเชื่อของเราแบบให้ลึกมากพอ And this man's story shows us what happens to wisdom when it is mixed with sin. ผู้ชายคนนี้ให้เราเห็นว่าสติปัญญาเป็นยังไงเมื่อมันผสมกันกับความบาป And we're no different, right? แล้วเราเองก็ไม่ได้แตกต่างกัน Instead of looking for ways to communicate our theology with love, แต่แทนที่เราจะหาวิธีทางที่จะสื่อสารเกี่ยวกับศาสนศาสตร์แล้วก็ through sacrificing our time and money, เรากับการเสียสละเวลาการเงิน we enjoy telling people they are wrong. แล้วเราเองก็รู้สึกว่าพอใจที่จะบอกคนอื่นว่าเขาผิด And we are more proud because we think our theology is better than other people. เพราะเรารู้สึกอิ่มในตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าศาสนศาสตร์ของเรานั้นดีกว่าพวกเขา Or instead of being wise with our jobs for friendship, แทนที่เราจะเฉลียวฉลาดในการใช้การงานของเราเพื่อสร้างมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ we only focus on making money and making our lives better. เราเองก็ต่างจดจ่อที่จะแบบทำงานเพื่อให้ได้เงินแล้วก็เพื่อที่จะwhat is the last word Oh, sorry. We only focus on making our life better. แล้วก็ทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น And instead of being shrewd, we are naive. Sorry. Instead of being wise, we're not wise. แทนที่จะบอกว่าเราฉลาดจริงๆแล้วเราไม่ได้ฉลาด Some of us here think that Christians are good and never sin. หรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าคริสเตียนดีแล้วก็ไม่เคยบาปเลยไม่ได้เป็นคนบาป And so we enter into a relationship with each other without understanding boundaries, แล้วก็เราเองก็มีความสัมพันธ์ต่อกันโดยการที่ไม่มีขอบเขต of being clear with one another in love. ในการที่เราเองจะมีความชัดเจนในการรักซึ่งกันและกัน Anyways, to be shrewd is good. จริงๆแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี We gain so much wisdom from this man's story. We gain so much wisdom from this man's story. เราเองได้รับความเข้าใจอย่างมากผ่านทางชีวิตผู้ชายคนนี้ Because there's some things that this man does that is not wrong. เพราะว่าหลายสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ทำนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิด He thought about his limitations. เพราะเขาคิดเกี่ยวกับความข้อจำกัดของตัวเขา And he drew the boundary on things that he's not willing to do. และเขาเองก็รู้ถึงว่าขอบเขตของเขาว่าสิ่งที่เขาเองนั้นไม่ต้องการที่จะทำ And he made friends using his master's resources. แล้วเขาเองก็สร้างไม่ใช่สร้างและเขาเองก็แบบมีเพื่อนสร้างความสัมพันธ์จากทรัพยากรต่างๆของเจ้านายของเขา But everything went bad when he did it for himself. แต่ว่าทุกสิ่งนั้นไม่ดีเพราะว่าเขาทำทุกสิ่งนี้เพื่อตัวของเขาเอง It's his intent that has made it sin. แล้วเป็นYeah, it's what he wanted to do that made it sin. เพราะว่าสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำนั้นเป็นความบาป Imagine with me for a second. ก็ให้จินตนาการด้วยกันกับผมสักครู่ What if this man's life had the gospel? ชีวิตของผู้ชายคนนี้จะเป็นยังไงถ้าเกิดมีข่าวประเสริฐของพระเจ้า What would happen to him? อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา But what is the gospel? แล้วก็ข่าวประเสริฐของพระเจ้าคืออะไร If you turn with me to Romans chapter 5, verses 6 to 11. ให้ดูด้วยกันในพระธรรมโรมันบทที่5ข้อ6ถึงข้อที่11 It says this. ต่อไว้ว่า For while we were still weak, at the right time, Christ died for the ungodly. For one will scarcely die for a righteous person, though perhaps for a good person one would dare even to die. But God showed his love for us, and while we were still sinners, Christ died for us. Since therefore we have been justified by his blood, much more shall we be saved by him from the wrath of God. For if while we were enemies we were reconciled to God by the death of his Son, much more, now that we are reconciled, shall we be saved by his life. More than that, we also rejoice in God through our Lord Jesus Christ, through whom we now receive reconciliation. เมื่อเรายังไร้กำลังเราคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อคนบาปในเวลาอันเหมาะ
น้อยนักที่จะมีใครตายเพื่อคนชอบธรรมแม้ว่าอาจจะมีบางคนกล้าที่จะตายเพื่อคนดีก็ได้แต่พระเจ้าทรงแสดงความรักของพระองค์เองแก่เราทั้งหลายคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์ได้สิ้นพระชนม์เพื่อเราในเมื่อบัดนี้เราได้ถูกนับเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ยิ่งไปกว่านั้นเราจะรอดพ้นจากพระพิโรธของพระเจ้าโดยพระองค์อย่างแน่นอนเพราะว่าถ้าเรายังได้คืนดีกับพระเจ้าโดยการสิ้นพระชนม์ของพระบุตรของพระองค์ในขณะที่เราเป็นศัตรูกับพระองค์ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเราได้คืนดีกับพระองค์แล้วเราก็จะได้รับความรอดโดยพระชนชีพของพระองค์อย่างแน่นอนไม่เพียงเท่านี้แต่เรายังชื่นชมยินดีในพระเจ้าโดยทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราด้วยบัดนี้พระองค์ทรงทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าแล้ว Isn't this beautiful? นี่เป็นภาพที่สวยงามมากใช่ไหม Because there is another manager. เพราะว่ามีผู้ดูแลอีกคน This manager has already written off your debts for you. เป็นผู้ดูแลที่จ่ายหนี้แทนเราไปแล้ว This person to the point of death has died for your sin and my sin. ผู้ดูแลคนนี้ได้ตายเพื่อความบาปของคุณแล้วก็ตายเพื่อความบาปของคุณ And he did not do it for dishonest gain. Right? He wasn't dishonest in doing this. แล้วก็พระองค์ไม่ได้ทำแบบด้วยความไม่สัตย์ซื่อ He didn't cost his master. เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงทำให้เจ้านายของท่านได้สูญเสียสิ่งใด But paid it in full แต่ว่าพระองค์ทรงจ่ายทั้งหมด with his life. ด้วยชีวิตของพระองค์ This is the gospel. นี่คือข่าวประเสริฐของพระเจ้า We now can love because he first loved us. แล้วในตอนนี้เราสามารถที่จะรักได้เพราะว่าพระองค์ทรงรักเราก่อน Oh my gosh, everything would change, wouldn't it? แล้วทุกสิ่งนั้นทุกอย่างนั้นก็จะเปลี่ยนไป If we could think about our limitations, เมื่อเราคิดถึงข้อจำกัดหรือความจำกัดของตัวเรา we would become increasingly effective in this world. แล้วเรานั้นก็จะมีผลกระทบต่อโลกนี้ Right? By doing the things that God has made us to do. ด้วยการทำสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสร้างเรามาเพื่อที่ให้เราทำ And not chase after things that we're not meant to be. ไม่ใช่การที่เราไล่ตามบางสิ่งบางอย่างที่เรานั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อ Right? If we could know our boundaries, แล้วเรารู้ถึงขอบเขตของตัวเรา there would be no compromise for the truth. แล้วเราเองจะไม่มีการประนีประนอมกับความจริง Especially when we meet with sinful situations. โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เราเจอสถานการณ์ที่เป็นความบาป Imagine how crazy our enemies will feel when we show them grace and forgiveness. แล้วเราให้เราจินตนาการว่าศัตรูของเราจะรู้สึกยังไงเมื่อเราแสดงถึงความรักหรือว่าพระคุณของพระเจ้ากับพวกเขา When someone cheats you in your business. เมื่อใครบางคนนั้นโกงคุณในการทำธุรกิจร่วมกัน And lastly, look with me to verse 9. ก็สุดท้ายเราดูกันในข้อที่ He says, And I tell you, make friends for yourselves by the means of unrighteous wealth, so that when it fails, they may receive you into the eternal dwelling. 9เราบอกท่านว่าจงใช้ทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกหาเพื่อนเพื่อเมื่อเงินหมดท่านจะได้รับการต้อนรับเข้าสู่ที่พำนักอันถาวร Right? If we are to make friends out of the unrighteous wealth of this world, เราเองไม่จะต้องสร้างเพื่อนหรือหาเพื่อนจากทรัพย์สินในโลกนี้ imagine how many friends will come to know the gospel. ให้เราจินตนาการว่าแล้วเพื่อนอีกมากมายกี่คนที่จะมารู้จักข่าวประเสริฐของพระเจ้า Now I understand it's a little confusing แล้วผมเข้าใจว่านี่อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสับสน of what the word unrighteous wealth means. กับการที่บอกว่าทรัพย์สินฝ่ายโลกนี้มีความหมายว่าอย่างไร But in the Greek language, the word mammon is used, ก็ในภาษาอังกฤษนั้นได้ใช้คำว่า mammon which means money, ซึ่งแปลว่าเงิน the money of this world. แล้วบอกว่าเงินของโลกนี้ And the money of this world can be used for good, right? อันนั้น The money of this world can be used for good, ก็เงินของโลกนี้สามารถที่จะใช้เพื่อสิ่งดีได้ใช่ไหมคะ especially when you're generous with it. โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่เรานั้นมีใจกว้างขวางในการให้ Right? Like, I'm not going to complain if you give me a lot of money, treat me with food and things like that. Like, who complains about that? ผมจะไม่บ่นเลยถ้าคุณแบบให้เงินผมแล้วก็แบบจ่ายค่าอาหารดีๆให้ผม Right? No one ever complains, hey, you treat me every week, you're a horrible person. แต่ไม่มีใครบ่นเลยว่าคุณนะเลี้ยงผมทุกอาทิตย์เลยคุณเป็นคนที่แย่มาก You either question why, though, right? ๆแต่ว่าเราเองก็จะถามว่าทำไมเหรอ But you know what? As Christians, as believers in Jesus, รู้ไหมคะในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนในฐานะที่เราเป็นสาวกของพระเยซู our motive to give is love. คือแรงจูงใจในการให้ของเรานั้นก็คือความรัก
And there's nothing to be afraid of when we give. แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่เราควรจะกลัวเมื่อเราให้ So how do we use our jobs and our resource to bless the world? แล้วเราเองจะใช้การงานของเราหรือว่าสิ่งที่เรามีในการที่จะอวยพรโลกนี้อย่างไร Take someone out to eat. แล้วก็ในการที่พาคนใครบางคนออกไปเลี้ยง Someone you don't know in this church. หรือบางคนที่คุณไม่รู้จักในโบสถ์ Right? Create opportunities for relationship. ก็สร้างโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ So that when you fail them, อันนั้น so that when you fail the person or hurt the person, แต่คือถ้าเราทำให้คนนั้นเจ็บ they may see your love and forgiveness. แล้วเขาจะเห็นความรักแล้วก็การอภัย This is what this passage is saying. นี่คือสิ่งที่พระธรรมตอนนี้กำลังพูดอยู่ Look at the current relationships that you have ให้เรามองดูถึงความสัมพันธ์ณปัจจุบันของเราที่เรามีอยู่ and invest in it. ให้เราที่จะลงทุนกับความสัมพันธ์ Invest in it so much that when the world's money fails, they will see that there's no other hope for Jesus. So just keep investing in people ให้เราที่จะยอมลงทุนกับคน so that when the money or the resources or the job fails your friend, เมื่อการงานเรื่องเงินทั้งหลายนั้นทำให้เพื่อนคุณรู้สึกผิดหวัง that they may look into your life เมื่อเขามองชีวิตดูชีวิตของคุณ and see that Jesus lives. แล้วเขาจะเห็นพระเยซูซึ่งสถิตอยู่ในตัวคุณให้เราอธิษฐานด้วยกัน Father, I thank you for today. ข้าพเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ Pray, Father, that you would continue to help us to seek you. ข้าพเจ้าเราอธิษฐานที่พระเจ้าจะทรงช่วยเราที่จะยังคงแสวงหาพระองค์ต่อไป Teach us how to use the blessings that you've given us, ขอพระเจ้าทรงสอนเราที่จะใช้พระพรที่พระเจ้าได้ทรงอวยพรเรานั้น especially our jobs. โดยเฉพาะอย่างยิ่งการงานของเรา Help us to not lose sight of you. ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่เรานั้นจะไม่สูญเสียการจดจ่อของเรา Help us to be made in closer image to Jesus each day. ขอที่พระเจ้าจะทรงช่วยให้เรานั้นเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้ามากขึ้นในแต่ละวัน And we pray this in Jesus' name. เราที่ทำในพระนามพระเยซู